พบการรีวิวสินค้าจาก CT Music Shop กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Voiton GP5 ครับ Voiton นี้ต้องบอกตรงนะครับว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำในการผลิตมัลติเอฟเฟกต์มากๆนะครับอย่างรุ่น GP 200นะครับที่ออกมากันหลายรุ่นแล้วก็ขายค่อนข้างดีนะครับแล้วต้องบอกว่าเสียงของ Voiton เนี่ยใช้งานได้จริงมากๆนะครับ GP5 เนี่ยมีฟีเจอร์ที่เหมือนมัลติเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลยนะครับแถมยังสามารถต่อกับแอปพลิเคชันเพื่อการปรับแต่งเสียงได้อย่างละเอียดอีกด้วย GP5 มาในขนาดที่เรียกว่าเล็กมากๆนะครับน้ำหนักตัวแค่237 กรัมนะครับซึ่งถือว่าเบาสุดๆนะครับซึ่งเทรนด์สมัยนี้เรียกว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับมักจะนิยมมัลติเอฟเฟกต์ที่ขนาดเล็กนะครับพกพาง่ายแต่ที่สำคัญคือเสียงต้องดีด้วยสังเกตว่ามาขนาดเล็กแบบนี้แล้วมีการปรับแต่งจริงๆปรับยังไงอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับก็คือเราปรับผ่านแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Voiton สูตรนะครับจาก App Store หรือ Play Store มาร่วมใช้งานได้นะครับจะทำให้การปรับแต่ง GP5 เนี่ยง่ายเพียงเหมือนกระดิกนิ้วมือเลย Voiton GP5 นะครับมาทั้งหมด100เอฟเฟกต์เลยนะครับสามารถโหลด IR ได้ด้วย IR คืออะไร IR คือ Impulse Response นะครับที่เราสามารถโหลด Cabinet Sim นะครับเข้ามาเพิ่มได้มากที่สุดถึง20เสียงนะครับตัว Voiton GP5 นะครับมีเอฟเฟกต์มาถึง100แพดสล็อตนะครับแล้วก็มี Factory มาให้ทั้งหมด50แพดเราสามารถเล่นเอฟเฟกต์ตัวนี้ได้อย่างง่ายๆกับ50 preset เดิมจากโรงงานเลยนะครับ Signal Chain ของ GP5 เนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง9สล็อตก็เรียกว่าทุกอย่างมา built-in พร้อมนะครับ Tuner นะครับ Amp Simulation Cap Simulation EQ Chorus Flanger Delay Reverb มีครบครันทีเดียวในเอฟเฟกต์ตัวเล็กแค่นี้นะครับและที่น่าสนใจก็คือตัว Voiton GP5 เนี่ยนอกเหนือจากจะปรับผ่านแอปพลิเคชันได้เนี่ยยังสามารถที่จะ Bluetooth Audio ได้เช่นสมมุติเราอยากเล่นกีตาร์และเราอยากเปิดเพลงไปด้วยเราก็สามารถที่จะ Bluetooth Audio เข้าไปเพื่อซ้อมกีตาร์กับแทร็ก Audio ที่เราเปิด Playback มาได้ด้วยนะครับสัญญาณ out เนี่ยน่าสนใจมากๆที่เราเห็นเนี่ยถึงจะเป็นแจ็คก็ตามนะครับแต่เขาให้นิยามว่าเป็น TRS Jack นะครับก็คือสามารถปล่อยสัญญาณเป็นบาลานซ์ได้เพราะฉะนั้นการที่เราต่อ Line out ออกไปเพื่อเข้า Mixer เนี่ยเป็นเรื่องง่ายทีเดียว USB ติดเครื่องนะครับสามารถเป็น Audio Interface ได้ด้วยนะครับและยังสามารถสร้างแทร็กเป็น2อินใน Audio Interface จาก USB ได้นะครับถือว่าล้ำสุดๆนะครับนอกเหนือจะเป็น USB Interface แล้วเขายังสามารถเป็น USB รับคำสั่ง MIDI ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำ Foot Switch MIDI นะครับใช้ได้กับทุก Foot Switch MIDI นะครับที่สามารถส่งสัญญาณมาเป็น USB เพื่อเข้าไปที่ USB ของตัวเครื่องและสามารถ Control Presetได้ตาม Foot Switch MIDI ที่เรามีเลยนะครับ USB เนี่ยที่เราบอกอินเทอร์เฟซด้วยเป็น MIDI ด้วยเนี่ยคือมันสามารถที่จะรับไฟได้ด้วยนะครับกำลัง5วัตต์นะครับหรือต่อ DC in 9 โวลต์เข้าไปที่ตัวมันได้เรียกว่าค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับเห็นตัวเลขขนาดนี้นะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ครบขนาดนี้นะครับแต่มากันในราคาเบาๆเพียงแค่ 2,790 บาทเองนะครับพูดคุยกันเรื่องสเปคของปากหอมคอมาแล้วคิดว่าเพื่อนๆทุกคนอยากจะฟังเสียงกันแล้วนะครับงั้นเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า
ราวนี้เรามาดูหน้าตาตรงหน้าแพลตฟอร์มของเครื่องนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกนะครับมี DC in 9 โวลต์มี USB นะครับแล้วก็มี Jack in กับ Jack ขา out ที่สามารถเป็นสัญญาณ unbalance และ balance ได้นะครับอย่างที่เห็นนะครับตัวด้านหน้าของตัว Viton GP5 เนี่ยจะมีหนอบค่อนข้างเรียกว่าน้อยมากๆนะครับเพราะตัวเขาขนาดเล็กก็เลยไม่อยากใส่อะไรให้เยอะนะครับซึ่งจะมีมาปุ่ม volume เนี่ยเรารู้อยู่แล้วก็คือปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนั่นเองนะครับทูสวิตช์อันนี้เป็นตัวเหยียบ up preset ขึ้นไปนะครับถ้าเราเหยียบปั๊บเนี่ย preset ก็จะสวิงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต่อมาปุ่มพารามิเตอร์เนี่ยเป็นปุ่มอัจฉริยะมันสามารถหมุนเพื่อเป็น preset ได้ด้วยปึ๊บเห็นไหมครับแล้วยังสามารถจิ้มลงไปสมมติผมอยู่ preset ที่5นะครับผมจิ้มพารามิเตอร์ลงไปปึ๊บข้างในนะครับก็จะเขียนว่า level นะครับ input no cap ใช้ไหมนะครับเวลา bypass เพื่อต่อ return amp อาจจะไม่ใช้ cap เราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยแล้วก็มี fs mode นะครับมี record level มี bluetooth level นะครับมี monitor level นะครับอีกอันนึงนะครับมีเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับเนี่ยอันนี้คือภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราหมุนทีนึงปั๊บเนี่ยกลายเป็นชี่โชมาล่าภาษาจีนเลยนะครับก็คืออาจจะใช้ยานิดนึงนะครับปุ่มต่อมาเป็นปุ่ม reset นะครับถ้าเกิด reset ปั๊บหายปุ๊บทันที about นะครับก็จะเป็นตัวบอกฟังก์ชันหรือว่าเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องนะครับว่าตอนนี้อยู่เฟิร์มแวร์ที่ 1.03 นะครับพอจะออกปั๊บเราหมุนมาที่ back ก็จะออกมาที่หน้า preset นะครับคราวนี้นะครับเรามาพูดถึงการใช้งานกับแอปพลิเคชันนะครับกับตัว GP5 นะครับเบื้องต้นนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเปิดบลูทูธก่อนนะครับไปที่บลูทูธนะครับอันนี้เปิดอยู่แล้วสังเกตเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่ขึ้นว่า GP5 Audio ถ้าเราอยากเปิดเพลงนะครับแค่จิ้มเราก็สามารถที่จะเปิดเพลงแล้วก็ซ้อมกีตาร์มันๆได้เลยนะครับแล้วจะปรับแอปทำยังไงเราเข้ามาที่แอปนะครับ Viton สูตรนะครับจิ้มเข้ามาบูสเรียบร้อยเขาเรียกว่าเจอ device ละเขียนเลยว่า GP5 Multi Effect Processor นะครับก็จะมี2ปุ่มให้ปรับมี I กับรูปคลิปนะครับให้เรากดคลิปเลยมันจะเจอ device ของมันจะเสิร์ชก่อนเลยเดี๋ยวเราก็ติ๊กไป GP5 Connect Device ปั๊บเห็นไหมครับแป๊บเดียวเราเข้ามาอยู่ใน Board Effectอันหรูหราของเราเรียบร้อยนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์สล็อตตามนี้เลยนะครับมี edit นะครับมีแพด setting นะครับมีชื่อ preset up down preset อันนี้หน้า home อันนี้ save ส่วนดอทจุดๆเนี่ยคือสามารถ import เสียงหรือ export เสียงเปลี่ยนชื่อเสียงแล้วก็ลบได้ด้วยนะครับเราดูหน้า edit ก่อนเลยคือผมว่าหน้าตามันน่าใช้มากๆนะเรียกว่าให้เราจำลองว่าเราใช้อะไรบ้างเลยดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยๆไปแล้วกันเนาะเรียกว่ามาสอนใช้แอปด้วยแล้วก็อธิบาย chain preset ด้วยแล้วกันว่าจริงๆแล้วมันใช้ยังไงนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถแอพพลายไปใช้กับมัลติเอฟเฟกต์อื่นๆที่ตัวเองมีได้นะครับเรียกมาเลยปรีคืออะไรปรีใน Viton เนี่ยศัพท์ของเขาก็คือพวกเอฟเฟกต์ที่อยู่ด้านหน้านะครับคอมเพรสเซอร์นะครับปรีบูสต์ไมโครบูสต์ต่างๆออกต้าอะไรโพลีดีจูนอะไรเงี้ยจะอยู่ด้านหน้านะครับดิสแน่นอนเสียงแตกนะครับก็จะมีเนี่ยเพียบเลย Green OD Yellow OD มีฟัดมีอะไรอย่างมี Green OD ก็ยอดนิยมนะครับ Tube Skimmer 808 ก็มาให้เราเลือก NR มีน้อยเกตมาให้1ชิ้นนะครับก็คือสามารถปรับและตัดเสียงรบกวนได้เลยนะครับ Snap Tone นะครับต้องบอกว่ายุคนี้มัลติเอฟเฟกต์เนี่ยนิยมมากๆนะครับกับการ Capture Tone หรือว่า Snap Tone หรือว่า Profiling Tone ต่างๆเรียกว่าเหมือนเราไม่ได้จิ้มเองเหมือนเราจิ้มเข้ามาเลยกับ preset ที่เขาทำมาแล้วอาจจะถูกใจนะครับก็สามารถจิ้มปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลยก็เป็น Snap Tone นะครับติดเครื่องมีทั้งหมด50เสียงเลยนะครับแอมก็คือเป็น Amp Modeling นะครับคือเราสามารถเลือกได้เลยนะครับตั้งแต่ Amp Clean จ๋า Fender นะครับ Matchless Lowland Jazz Chorus อะไรเงี้ยหรือจะเป็นพวก UK ก็เป็นพวก Marshall นะครับแล้วก็จะมีพวก Vox มี Solano มี Supro มี Diesel มี EVH มี Mesa Wookie เอาเป็นว่าครบทุกแนวทุกรสชาติเลยทีเดียวคาบิเนตที่มีให้ก็เรียกว่าเยอะนะครับเนี่ยมี1x8 นิ้ว1x12 2 ดอก 12นะครับ4 ดอก 12นะครับเรียกว่ามากันให้หนำใจนะครับและยังสามารถ add user IR เข้าไปได้อีกนะครับถึง20 IR นะครับใครมี IR จากด้านนอกแล้วก็ชอบมากกว่าก็สามารถ import นะครับเข้ามาใส่ได้ถึง20 IR เรียกว่าเพียงพอ equalizer นะครับมีทั้งหมด5อันนะครับก็คือเป็นกีตาร์ EQ 2นะครับมี bass EQ 2อันแล้วก็มี bass EQ คือ equalizer ที่ติดหน้าตู้ของ Mesa Wookie นะครับมีตั้งแต่ความถี่80 HZ นะครับจนถึง 6,600 เรียกว่าสำหรับชาวร็อกต้องห้ามพลาด Modulation นะครับมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับมีคอรัสมีเฟเซอร์มีมาให้ครบเลยนะครับดีเลย์ก็เรียกว่าอะไรที่เป็นมาตรฐานมีหมดเลยนะครับ Analog PL Delay Snapback อะไรก็มีหมด Reverb นะครับเรียกว่าสุดแห่งความก้องกังวานนะครับมีทั้งลูมทั้งฮอทั้งเพลทนะครับทั้งสปริงก็สามารถแอสไซน์เอาไปใส่กันได้เลยอันนี้ก็เป็นพรีเซตที่เราทำมานะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักพรีเซตเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับกับพรีเซตที่ผมสร้างไว้นะครับอย่างพรีเซต1เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมใช้ Dark Twin นะครับ Twin Reverb นั่นเองที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นเสียงคลีนๆเพราะๆตุยๆหน่อยสไตล์ Fender Twin นะครับ
โอ้สุดยอดอะเพราะมากนะครับในลองแอดคอรัสหน่อยนะครับเพราะเลยนะครับอันนี้คือผมแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะก็คือแค่เปิดเลือกยังไม่เลือกเลยเนี่ยคือเลือกคอรัส A มาเลยแล้วก็ปรับตามที่เขาปรับเลยดิฟ20โทน50เสียงมันได้ขนาดนี้เลยสุดยอดนะครับถ้าอยากใช้อะไรก็เพิ่มเข้าไปได้เลยอย่างแรกคือผมมีแอมคลีนที่โอเคแล้วผมแค่แอดใส่ได้หมดเลยโอเวอร์ไดร์เนี่ยสดๆแบบไม่ปรุงแต่งเลยครับนี่คือเสียงที่ผมลองเล่นๆขำๆให้ดูเนาะเสริมนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเรียงเอฟเฟกต์เราสามารถเรียงได้ด้วยนะเห็นปะเราสามารถขยับได้ด้วยคือเท่มากอะเอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้เราสามารถขยับไปอยู่หลังแอมได้แอมได้โดยการแค่กดค้างที่นิ้วจิ้มไปเลยนะครับแต่ผมจะบอกสูตรให้ฟังเอฟเฟกต์ถ้าใครที่ยังไม่รู้ Signal Chain นะครับเอฟเฟกต์ที่อยู่ข้างหน้าแอมอาจจะเป็นพวกเสียงแตกคอมเพรสเซอร์หรือ noise gate ส่วนที่อยู่หลังแอมไล่ไปเลยนะครับ modulation delay และ reverb ตบท้ายนะครับจะเป็นแบบนี้ modulation ก็เช่นอะไร chorus flanger เนี่ยจะอยู่หลังแอมก่อนนะครับตบไปด้วยdelay และ reverb ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้คือแค่คร่าวๆเนาะซึ่ง EQ เนี่ยผมก็อาจจะอยู่หลังแคปด้วยก็ได้ซึ่งอาจจะไม่ได้บอกดีเทลขนาดนั้นแต่เรียกว่าให้จำสูตรนี้ไว้เลยนะ Dis จะอยู่ด้านหน้า noise gate อยู่ด้านหน้า compressor อยู่ด้านหน้านะครับส่วน modulation delay และ reverb จะอยู่ด้านหลังแอมนะครับ Signal Chain คร่าวๆก็ประมาณนี้ถ้าโอเคแฮปปี้แล้วกด save ปั๊บคลิก1เรียบร้อยครับลองพาไปลองแอมตัวอื่นบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเป็น preset 2ที่ผมเซตไว้เลยก็คือจะเป็น preset clean 2แอมที่ใช้ J120 clean นะครับชาวแจ๊สคุ้นเคยนะครับเป็นแจ๊สคอรัสโรแลนด์นะครับคือคนเหมือนโรแลนด์จริงๆคือโทนนี้เลยแต่อาจจะมีการใส่ EQ หน่อยนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าโลมันตุยๆไปนิดนึงก็เลยลองใส่ EQ ดูเนี่ยเราไม่ใส่ EQ ดูก็ได้ให้ฟังใส่ EQ สิเห็นไหมมีความแบบเทเลจิกที่เสียงดีต่อมาแชลดีกว่ามาแชลเพื่อนๆต้องอยากฟังแน่นอนคือมาแชลมากเลยนะดูดิฟังแบบโคตรเพ็กซี่คาบิเนตก็ใส่มาแชลผมชอบแท็บ4x12นะครับใส่4ดิเสียงเป็นไงมันก็จะบึกขึ้นมาพอไป2x12ล่ะเปลี่ยนแคปให้เห็นดูเห็นผลเลยนะว่าคาบิเนตเปลี่ยนแล้วเสียงเป็นยังไงนะครับขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันพี่เมษานี่ก็ชาวร็อกเลยใช้แอมเมซ่า Duo IV แล้วที่เห็นพารามิเตอร์100ไม่ตรงใจนะครับกับกีตาร์เทเลก็ขอหน่อยนะครับผมไม่ค่อยมีเกณฑ์จะเล่นนะครับก็ปรับเกณฑ์100เลยเราไม่สนใจตัวเลขเราสนใจเสียงที่เราได้ยินนะครับ
แล้วอย่างที่เราบอกนะครับตัว GP5 เนี่ยเรียกว่าเขามี snap tone ด้วย snap tone เนี่ยให้ผมตีความชัดๆนะครับมันคล้ายๆกับโทนแอม1โทนแอมที่มีบุคคลสักคนหนึ่งเป็นคนสร้างขึ้นมาโดยที่เหมือนเราซื้อกับข้าวสำเร็จรูปเรารับประทานเลยก็คือไม่ต้องปรับแต่งไม่ต้องปรุงแต่งสำหรับอาจจะเหมาะกับคนที่แบบยังไม่ช่ำชองในการปรับแอมเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าให้มาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักอัน2อันให้ดูเนาะว่ามันเวิร์กไหมนะทวินเหมือนกันทวินแบบ snap tone ดูดิเมส JP CH1 มีเสียงคลีนจากพี่จอห์นมิวซี่ด้วยครับไหนลองเสียงแต่บ้างสิ UK 2000 Marshall JCM 2000นี่เองซึ่งเราสามารถปรับแต่งเพิ่มได้อีกนะครับจากตรงนี้นะครับเห็นไหมเรียกว่าเสียงค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะมีดีเซลด้วยตัว snap tone ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆมีเรียกว่าเยอะมากๆนะครับก็มีช่อง empty ที่ว่าสามารถเข้ามาใส่ได้อีกนะครับก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจสำหรับคนที่มือใหม่นะครับอยากเล่นเสียงแอมโดยที่ยังปรับไม่ถูกแล้วกันเรียกว่าลองมาเล่นกันดูนอกเหนือจากหน้า edit แล้วนะครับหน้าต่อๆไปก็จะมีดรัมนะครับมีดรัมเซสชันให้เราเล่นด้วยสามารถแท็บเทมโปได้สามารถเลือกแนวดนตรีดรัมได้ด้วยเห็นไหมเรียกว่าง่ายมากแอปพลิเคชันเขา global นะครับ global ก็เป็นตัวที่กำลังบอกทุกอย่างของ device ของตัวนี้นะครับเนี่ย device connect ก็คือเชื่อมต่ออยู่ firmware 1.0.3 นะครับ input level ถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปของที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยผมกำลังใช้กีตาร์เทเลแคสเตอร์นะครับในการเล่นซึ่งกีตาร์เทเลแคสเตอร์เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ low output มากๆและเพลงที่เราเล่นกันไปเนี่ยเรียกว่าดูเดือดจัดนะครับก็เลยอาจจะต้องแบบเร่งเลเวลเกนขึ้นมาหน่อยเพื่อให้เนื้อกีตาร์เนี่ยมันทดแทนหรือมันบัฟกันให้มันดูแน่นอึบขึ้นนะครับฟังก์ชัน no cap นะครับ no cap mode คืออะไร no cap mode มีไว้ใช้ในกรณีที่เราเจอคาบิเนตจริงๆนะครับอาทิเช่นเราไปต่อ return หรืออะไรเงี้ยกับแอมจริงและเราไม่ต้องการให้คาบิเนตทำงานเราก็เปิด no cap mode ได้เลยนะครับส่วนฝั่งนี้ USB setting นะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชัน USB record โดยตรงนะครับเช่น record level BT record นะครับ monitor level นะครับนี่แล้วก็มี foot switch mode ที่เราเลือกเลยว่าเราจะใช้โหมด foot switch แบบไหน tuner เนี่ย tuner อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม reset นะครับส่วนสุดท้ายก็เป็น manage นะครับก็เรียกว่าเป็นคร่าวๆของตัวเครื่องนะครับมี health feedback มี data update อะไรเงี้ยเรียกว่าไม่มีอะไรมากนะครับหลักๆส่วนใหญ่แมนนวลทั้งหมดเนี่ยจะอยู่กันในภาค edit นะครับคือถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบปรับแต่งเนี่ยจะบอกว่าแค่เราเห็นหน้าตาก็น่าปรับแหละ Voiton GP5 นะครับต้องบอกตามตรงว่าเนื่องจากตัวฮาร์ดแวร์บอดี้ของเขาเนี่ยมาขนาดเล็กเนาะก็อาจจะมีพี่ๆน้องๆนะครับที่ซื้อไปนะครับก็ยังรู้สึกว่าแล้วฉันจะเปลี่ยนเสียงยังไงอะเพราะว่าตัวมันก็มีแค่1ฟุตเนาะผมก็เลยมีอุปกรณ์เสริมมาแนะนำคือ Chocolate Plus นะครับหรือว่าเป็นฟุต MIDI นั่นเองนะครับฟุต MIDI มีหน้าที่หลักๆคือคอนโทรลเลอร์เพื่อสั่งการให้สิ่งที่เขาควบคุมเนี่ยทำตามสิ่งที่เราต้องการคราวนี้ผมก็เลยใช้ Chocolate Plus เนาะเป็นตัวโฮสต์นะครับคือเป็นตัวสั่งนะครับตัว GP5 นะครับโดยการที่ผม USB host นะครับจากตัว Chocolate Plus ไปที่ USB ของ GP5 นะครับเราสังเกตได้เลยสาย DC ที่ GP5 หายไปไหนผมใช้โฮสต์จาก Chocolate Plus นะครับจ่ายไฟให้กับ GP5 อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเผื่อขี้เกียจมานั่งต่ออะแดปเตอร์หลายๆอันเนาะจริงๆก็ใช้ power bank นะครับจ่ายให้ Chocolate Plus แล้วก็ USB เข้าที่ GP5 เพื่อให้ไฟไปเลี้ยงตรงนั้นนะครับแอปที่เราไว้ใช้ปรับช็อกโกแลตนะครับจะชื่อแอปคิ้วสูตรนั่นเองนะครับก็เป็นแอปประจำของตัว M-Wave ช็อกโกแลตเรียกว่าเป็นที่แพร่หลายในวงการนักดนตรีบ้านเราตอนนี้คราวนี้ผมก็แอดไซน์คำสั่งนะครับผมก็เชื่อมต่อช็อกโกแลต plus ไปแล้วก็ปรับเป็น advanced custom mode นะครับเขาจะบอกคำสั่งเลยอย่างที่ในจอที่เราเห็นเนาะนะครับว่าเป็น A B C D นะครับผมอยากใช้4 preset อ่ะก็คือเนื่องจากช็อกโกแลต plus มี4 preset นะครับผมก็เลยใช้คอนโทรลเป็น A B C D ตาม preset เลยก็คือ1 2 3 4นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรากดข้างในเนี่ยสมมติ A เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันมีระบุค่า CC อยู่นะครับว่า data 0 data 2 เป็น 1แล้วถามว่าเรารู้ได้ยังไงล่ะว่าเราจะแมทช์ยังไงนะครับให้เราดูที่จอที่ผมดูนะครับอันนี้คือเป็นแมนนวลของ GP5 นะครับเราจะเห็น playlist เลยนะครับว่า value rank CC เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับซึ่งผมต้องการแพท0 ถึง 99ซึ่งจริงๆมันมีออปชันอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ
distortion โมดูล on off ก็ได้นะครับเพียงแค่เราปรับค่า CC ให้ตรงนะครับเนี่ยอย่าง distortion เนี่ย DS โมดูลเนี่ยเป็น50นะครับ0ถึง127นั่นเองนะครับแค่เราปรับ data 1ให้เป็นค่า CC นะครับ data 2ก็เป็น value ได้เลยนะครับอันนี้ผมเลือกที่จะปรับแพด00ถึง99นะครับผมก็เลยเล็งตรงนี้เลยนะครับแพด00ขีด99นะครับแล้วผมก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่ครับ4400นะครับแล้วก็1ครับก็คือ preset 1นั่นเองนะครับลองดูตัว B บ้างตัว B เห็นไหม CC0 preset ที่2ตัว C CC0 preset ที่3และ D CC0 preset ที่4คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับนี่นะครับจิ้มปั๊บpreset ที่1เห็นไหมครับตัว GP5 ก็ตามด้วยเห็นไหมเอฟเฟกต์ตัวเล็กๆแต่ตอนนี้เราสั่งการให้มันเปลี่ยน preset ได้แล้วซึ่งจริงๆคำสั่งไม่ได้ตายตัวแค่นี้นะครับมันยังมีอีกเยอะนะครับอยากรู้นี่เลยเขาก็จะบอกเดี๋ยว tuner on off เปิดปิดยังไงนู่นนี่ได้ไงก็คือตามค่า CC แมนนวลของ GP5 ที่เราเห็นในจอนะครับที่เป็นMIDI control information list นะครับเดี๋ยวจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับใครๆก็ลองกดเข้าไปดูนะครับเพื่อความสะดวกในการปรับนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในการซื้อคอนโทรลเลอร์ไว้ใช้ร่วมกับ GP5 เรียกว่าเป็นชุดมินิมอลน่ารักที่สามารถเอาไปเล่นจริงได้ดีเลยทีเดียวเป็นไงเพื่อนๆฟังเสียง GP5 แล้วเป็นยังไงบ้างส่วนตัวผมก็ต้องบอกตามตรงว่าคือเสียงเนี่ยใช้งานได้จริงๆเลยนะครับส่วนตัวจะเป็นคนชอบ amp modeling นะครับก็คือลองปรับ amp modeling แล้วก็รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ตัวละ 2,000 กว่าบาททำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ตัวเล็กขนาดนี้เรียกว่าถ้าเราไปเล่นดนตรีสดๆเนี่ยเราแค่พกใส่กระเป๋ากางเกงยังไปได้เลยเรียกว่าทำเสียงได้ขนาดนี้ราคาประมาณนี้ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆมากๆนะครับอย่างที่เราย้ำกันนะว่าทุกวันนี้เทรนด์มัลติเอฟเฟกต์นะครับจะบอกว่าตัวเล็กเสียงดีมาแรงมากๆตัว GP5 เนี่ยก็เลยผลิตออกมาเป็นตัวเล็กการที่เราปรับหน้าตัวเครื่องเนี่ยถามว่าทำได้ไหมคิดว่าทำได้แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ผมเลยแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปโหลดแอปพลิเคชันเพื่อมาซิงค์แล้วก็ปรับเสียงได้อย่างละเอียดตามใจสั่งเลยดีกว่าในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้กับตัว GP5 เนี่ยง่ายสุดๆนะครับเพียงแค่เราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อปรับแต่งเสียงที่เราต้องการจะใช้แอมป์อะไรจะใช้เอฟเฟกต์อะไรจะใช้เสียงแบบไหนเรฟเฟรนซ์มาแบบไหนเราสามารถปรับแต่งแล้วก็เซฟพรีเซตลงไปในแอปพลิเคชันได้นะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายสุดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ Viton GP5 นะครับสามารถมาทดลองสินค้ากันได้ที่ CT Music นะครับมีสินค้าให้ลองกันครบทั่วหน้าแน่นอนนะครับหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ Facebook Line อีเมลหรือจะเป็น Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ